เจนลองถามเพื่อนๆว่าจะไปแคมป์ที่ไหนดีที่ใกล้ๆและมีทิวทัศน์ที่สวยงามเพื่อนหลายคนแนะนำเป็นเสียงเดียวกันว่าอุทยานแห่งชาติภูผายนจังหวัดสกลนครอุทยานแห่งชาติภูผายนมีพื้นที่ครอบคลุมหลายจังหวัดสกลนครจังหวัดนครพนมและจังหวัดมุกดาหารที่นี่เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ครบรสทั้งวิวภูเขาอ่างเก็บน้ำที่มีวิวสวยงามสะกดใจและเส้นทางธรรมชาติที่สามารถชมดอกไม้ป่าและน้ำตกขอให้ทุกคนมีความสุขและผ่อนคลายในการรับชมนะคะ If I wrote you a song, if I got every word perfectly weighted on a thin piece of paper, would it make any difference? Would it change for the better? If I wrote you a poem, if I posted a letter? Is it maybe because I never knew quite where I was, and suddenly you told me, baby, you're lost,
ช่วงเวลาที่เจนนั่งเงียบๆปล่อยใจลอยไปกับสายลมและเสียงน้ำไหลเจนรู้สึกผ่อนคลายสบายใจและรู้สึกหัวใจอิ่มฟูไปกับพลังธรรมชาติอย่างน่าอัศจรรย์หวังว่าทุกคนจะรู้สึกผ่อนคลายสบายใจไปกับเจนด้วยเช่นกันนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะแล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อ